วัสดีครับมาพบกับ Channel Black Boy อีกแล้วนะครับก็ไม่ได้อัปเดตมานานเลยแต่ในที่สุดวันนี้ก็หาเวลามาอัดคลิปสำหรับ EP นี้นะครับโดยที่วันนี้เอกก็จะมาพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์นั่นเองครับตามชื่อคลิปเลยโดยที่วันนี้เราจะเลือกกระเป๋าสตางค์ทั้งหมด3ใบจาก Hermes นะครับเพื่อที่จะมารีวิวให้ดูว่าแต่ละใบนั้นมีฟังก์ชันอย่างไรสามารถใส่อะไรได้บ้างแล้วก็มีข้อจำกัดในการใช้งานอย่างไรบ้างใบแรกไปดูกันเลยครับครับก็สำหรับใบแรกนะครับก็คือกระเป๋าสตางค์ใบนี้เลยครับผมซึ่งชื่อของเขานะก็ชื่อว่า Bian Wallet นะครับลักษณะของกระเป๋าใบนี้จะเห็นชัดๆเลยว่าข้างหน้าเขานะครับจะเป็นรูปตัว H นะครับซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของ Hermes อยู่แล้วนะครับวิธีการปิดเปิดกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะมีไอสายคาดตัวนี้ครับที่ต้องสอดเข้าไปใต้ตรงฐานตัว H ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะปิดกระเป๋าล็อกไม่ให้เปิดได้นะครับผมวิธีเปิดก็คือเราต้องดึงตัวสายตัวนี้ออกมาแล้วเราก็จะเปิดกระเป๋าด้านในได้อันนี้ก็คือจะเป็นด้านในนะครับด้านในของกระเป๋าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีช่องใส่การ์ดทางฝั่งด้านขวานะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่6ช่องนะครับ1 2 3 4 5ช่องมีอยู่5ช่องนะครับก็จะใส่การ์ดได้5ใบแต่ว่าแน่นอนว่าอาจจะใส่แบบหลายๆใบใน1ช่องก็อาจจะพอได้นะครับนอกจากช่องใส่การ์ดแล้วเนี่ยเขาจะยังมีช่องใส่แบบว่าเหมือนเศษเงินอยู่ประมาณ3ช่องนะครับช่องเล็ก1 2ตรงกลางแล้วก็ช่องใหญ่สุดท้ายเนี่ยจะสามารถใส่ธนบัตรก็คือใส่แบงค์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าดูด้านข้างนะครับเขาจะมีความหนาของช่องข้างในสุดนะครับโดยที่สามารถที่จะใส่แบงค์ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีช่องเหมือนกันกว้างๆนะครับก็สามารถใส่แบงค์ได้เหมือนกันหรือว่าจะใส่พวกบัตรหรือว่าเศษกระดาษอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีซิปตรงนี้นะครับของ Hermes ซึ่งรูดออกมาก็เป็นอีกช่องหนึ่งกว้างๆนะครับสามารถใส่เศษเหรียญหรือว่าพวกเศษกระดาษอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับโดยรวมแล้วกระเป๋าเบียนเนี่ยถือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวของ Hermes ที่ค่อนข้าง practical แล้วก็มีขนาดที่เล็กที่สุดแล้วนะครับคือหมายถึงว่าในบรรดากระเป๋าสตางค์ใบยาวของ Hermes เนี่ยเขาจะค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่แต่ใบนี้ถือว่า compact แล้วก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับข้อดีของเขาก็คือเขาใช้งานได้ง่ายสามารถใส่ในกระเป๋าหลายๆรุ่นได้ไม่มีปัญหาเรื่องของขนาดของกระเป๋านะครับผมแล้วก็แต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งนะที่เอกรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาก็คือว่าเวลาเราใส่การ์ดในช่องบนสุดด้านนี้ครับช่องนี้เวลาเราใส่การ์ดที่แบบว่ามากกว่า1ใบหรือว่าแบบอาจจะใส่แบบใบนึงหรืออะไรเงี้ยแล้วพอเราใส่เรื่อยๆครับตรงบริเวณช่องตรงนี้หนังเขาจะขยายขึ้นนะครับทำให้มันไม่เกาะเหมือนกับว่าไม่ทำให้บัตรเนี่ยมันอยู่แน่นในกระเป๋าเนี่ยแล้วปัญหาก็คือว่าพอเวลาเราใส่การ์ดสมมตินะครับด้านช่องบนสุดเนี่ยแล้วเราปิดกระเป๋าแล้วเราสมมติแม้ว่าเราจะปิดล็อกด้านหน้าเรียบร้อยเงี้ยแต่พอกระเป๋าใบนี้มันคว่ำหรือว่ามันอยู่ในกระเป๋าใบใหญ่ของเราแล้วมันกลิ้งคว่ำไปคว่ำมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้เลยคือการ์ดมันจะหล่นลงมาได้เลยเพราะว่าไอตัวช่องด้านบนตรงนี้ครับมันค่อนข้างหลวมแล้วก็ด้านบนของกระเป๋ามันไม่มีช่องไม่มีอะไรที่กั้นกระเป๋าอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่การ์ดเนี่ยมันหล่นได้ง่ายๆมากอะไรนี้ก็จะเป็นข้อเสียที่ใช้งานมาแล้วเจอกับกระเป๋ารุ่นนี้นะครับซึ่งอีก2รุ่นอาจจะไม่มีนะครับก็นอกจากข้อเสียตรงนี้แล้วก็คิดว่าไอขั้นตอนของการมาเปิดปิดไอสายเนี่ยในการที่จะสอดเข้าสอดออกเนี่ยก็ใช้เวลาแล้วก็บางทีตรงปลายของไอตัวสายคาดตัวนี้มันก็อาจจะแบบว่าลอกได้ง่ายอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ใช้ได้แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะมากันสู่กระเป๋าใบที่2เลยนะครับกระเป๋าใบที่2เนี่ยก็คือใบที่เลยนะครับผมหน้าตาของเขาก็แน่นอนว่ามีสายคาด2สายอย่างนี้แล้วก็มีตัวเทิร์นล็อกตรงกลางเขาก็จะคือทรงของกระเป๋าเคลลี่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ใบนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่า Kelly Wallet นั่นเองนะครับกระเป๋า Kelly Wallet เนี่ยวิธีการเปิดก็เหมือนกระเป๋า Kelly เลยคือเราจะต้องบิดตัวเทิร์นล็อกตรงนี้ให้เป็นแนวนอนแล้วเราก็ดึงสายที่คาด2ข้างเนี่ยออกมาแล้วก็เปิดฝาหน้าขึ้นมานะครับเราก็จะเจอกับด้านในของกระเป๋า Kelly
Wallet ใบนี้นั่นเองนะครับซึ่งด้านในของกระเป๋าเนี่ยเขาจะแบ่งช่องใส่การ์ดออกมาเป็น2ฝั่งนะครับก็จะเป็นฝั่งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับโดยที่มีตัวกั้นเป็นช่อง10ตรงกลางอยู่นะครับผมทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะใส่การ์ดได้ทั้งหมดฝั่งละ6ใบเหมือนกันนะครับก็จะมีช่องอยู่6ช่องแต่ก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีช่องใหญ่ที่เป็นช่องกว้างๆเนี่ยครับสามารถใส่พวกตั๋วบัตรหรืออะไรกระดาษอะไรเงี้ยได้ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องกว้างๆเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นซิปที่เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสามารถใส่แบบเศษเหรียญใส่การ์ดใส่อะไรต่อมีอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับกระเป๋าสตางค์รุ่น Kelly Wallet เนี่ยข้อดีของเขาคือเขาใส่ของได้เยอะมากนะครับถึงแม้ว่าช่องใส่การ์ดแต่ละฝั่งเนี่ยจะมีทั้งหมด6ช่องต่อฝั่งก็จริงแต่ว่าในความจริงเนี่ยเองเนี่ยก็จะใส่การ์ดประมาณ2ใบต่อ1ช่องเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งหนึ่งก็จะใส่การ์ดได้12ใบ2ฝั่งเนี่ยคือสามารถใส่การ์ดได้up to 24 ใบซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ไอช่องว่างๆตรงกลางตรงนี้ทั้งหมดที่มันเป็นพื้นที่ว่างเนี้ยมันก็หยัดพอที่จะใส่ธนบัตรหรือก็คือแบงค์ได้เต็มที่เลยซึ่งข้อดีของกระเป๋ารุ่น Kelly Wallet ที่เอกชอบมากๆเลยก็คือการที่เขาแบ่งกระเป๋าเนี่ยเป็น2ซีกก็คือซีกด้านหน้าแล้วก็ซีกด้านหลังเนี่ยมันทำให้เราสามารถเก็บบัตรที่เราใช้บ่อยๆได้เนี่ยไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็บัตรที่เราใช้แบบไม่ค่อยบ่อยเนี่ยไว้อีกฝั่งหนึ่งเวลาจะหาบัตรเนี่ยมันก็หาได้ง่ายหรือแม้กระทั่งช่องด้านตรงกลางที่เขาเป็นช่องใส่ธนบัตรใหญ่ๆเนี่ยมันมีอยู่2ฝั่งเนี่ยบางทีเราอาจจะเก็บแบบเงินที่เป็นแบงค์ใหญ่ไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็แบงค์ย่อยไว้ฝั่งหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่ทำนะครับเลยค่อนข้างคิดว่ามัน practical แล้วก็ใช้งานได้ง่ายเลยส่วนเอกสารหรือว่ากระดาษอะไรที่สำคัญที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ช่องตรงกลางตรงนี้ใส่เข้าไปในซิปแล้วก็ปิดซิปตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือว่ารุ่นกระเป๋ารุ่นนี้ครับมันมีความ security คือมันมีความปลอดภัยสูงมากแบบนี้แล้วเราก็คาดสายแล้วเราก็หมุนเทิร์นล็อกเนี่ยครับคือเป็นการปิดที่ secure มากจะไม่มีปัญหาของหล่นออกมาข้างนอกกระเป๋าเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมิดชิดไปหมดเลยอย่างเงี้ยจะไม่มีปัญหาเหมือนกระเป๋า Beyond ใบที่แล้วที่ว่าการ์ดมันหล่นออกมาครับแต่ว่าถามว่าข้อเสียมีไหมคือเอกก็คิดว่าข้อเสียของกระเป๋ารุ่นนี้มีอยู่2ข้อที่เอกใช้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียข้อจำกัดแล้วกันก็คือข้อแรกเลยคือมันเปิดปิดยากนะฮะคือด้วยความที่เป็นกระเป๋าสตางค์เนี่ยเราก็อยากจะได้กระเป๋าที่แบบเปิดแล้วก็หยิบของได้เร็วๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารุ่นนี้คือมันจะต้องคือปิดแบบเนี้ยมันก็จะต้องมานั่งบิดมานั่งแกะสายมานั่งเปิดแล้วก็นั่งหาแล้วพอเจอเสร็จปุ๊บก็นั่งปิดแล้วก็ใส่สายอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งปิดอีกเอกคิดว่าการเปิดปิดกระเป๋าสตางค์ใบนี้ค่อนข้างใช้เวลาระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะก็คือมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคือมันใหญ่จนไม่สามารถที่จะฟิตลงไปในกระเป๋าถือหรือกระเป๋าสะพายบางรุ่นของ Hermes หรือกระเป๋ารุ่นที่มันค่อนข้างเล็กได้นะครับเพราะว่าด้วยความที่ขนาดเขาใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาขนาดใหญ่แล้วก็มีรูปทรงที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เราสามารถถือกระเป๋าแค่กระเป๋าสตางค์เนี่ยครับเราก็สามารถถือเป็นคลัชออกไปข้างนอกได้ใบเดียวได้เลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้แบบหนึ่งของกระเป๋ารุ่นนี้เหมือนกันนะครับก็นอกจากนี้แล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็กระเป๋าเนี้ยข้อดีก็คือแน่นอนว่ารูปทรงเขาคลาสสิกมากๆนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นรูปทรงของเคลลี่ก็เคลลี่วอลเล็ตใบนี้เลยแล้วก็มาถึงกระเป๋าใบที่3ใบสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่จะมารีวิวกระเป๋าสตางค์ของ Hermes นะครับก็คือใบนี่เลยครับผมก็ถ้าเพื่อนๆรู้จักกระเป๋ารุ่นนี้อยู่แล้วก็คือกระเป๋ารุ่น Constance นั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เนื่องจากเป็นกระเป๋าสตางค์ก็จะเรียกว่า Constance Wallet นั่นเองนะครับโดยที่ Constance Wallet เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือไอตัว buckle ที่เป็นตัว H ตัวเนี้ยแล้วก็วิธีการเปิดกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของกระเป๋ารุ่นนี้นะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับไอกระเป๋า Constance Bag ที่เป็นกระเป๋าสะพายเนี่ยก็จะเหมือนกันก็วิธีการเปิดกระเป๋าใบนี้นะครับก็เหมือนกันเลยก็คือเราจะแกะตรงข้างหน้าของตัว H เนี่ยนะครับดึงฮาร์ดแวร์ตัวนี้ออกแล้วก็เปิดออกมานะครับบริเวณด้านในของกระเป๋า Constance Wallet นะครับจะเหมือนกับกระเป๋า Kelly Wallet เมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับก็คือจะมีบริเวณที่ใส่การ์ด
ด้านหน้าแล้วก็ business card ด้านหลังแล้วก็ช่องใส่ธนบัตร2ช่องเนี่ยนะครับ2ส่วนแล้วก็จะขั้นกลางด้วยซิปช่องซิปกว้างๆอีก1ช่องนะครับก็สามารถใส่ของได้คือจริงๆแพทเทิร์นของเขาว่าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ต่างกันแต่ต่างกันนิดเดียวนะก็คือว่าช่องการ์ดเนี่ยแทนที่เขาจะใส่ได้ฝั่งละ6ใบเนี่ยคอนซองเนี่ยเขาก็จะคอนซองวอลเล็ตเนี่ยเขาจะใส่ได้ทั้งหมด8ใบต่อฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นรวมกันก็จะได้16ใบสำหรับช่องใส่การ์ดแล้วก็จะมีช่องด้านบนแล้วก็ด้านล่างที่เป็นช่องกว้างๆนะครับสามารถใส่เอกสารอย่างอื่นได้นอกนั้นเนี่ยก็เหมือนกับKelly Wallet ที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเอกเทียบขนาดให้ดูแล้วกันเนาะจริงๆขนาดของกระเป๋าสตางค์2ใบนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ว่าคอนสตองเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านิดนึงแล้วก็มีจุดที่ต่างกันแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับก็คือด้านหลังของ Constant Wallet เนี่ยเขาจะมีช่องอีกช่องหนึ่งนะครับผมที่สามารถที่จะใส่พวกแบบใบเสร็จบัตรจอดรถหรืออะไรที่เราต้องการหยิบง่ายๆเนี่ยโดยไม่ต้องเปิดกระเป๋าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของกระเป๋ารุ่นนี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าด้วยความที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ก็สามารถที่จะถือเป็นคลาสได้เหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับกระเป๋า Kelly Wallet แล้วเนี่ยจะพบว่า Constant Wallet เนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมทั้งความสูงแล้วก็ความกว้างนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าข้อเสียของ Constant Wallet ก็จะเหมือนกันกับ Kelly Wallet ก็คือว่าเขามีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเขาจะไม่สามารถฟิตลงไปในกระเป๋าบางใบได้นะครับแล้วก็การเปิดปิดเนี่ยก็ถ้าไม่ชินหรืออะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันฮาร์ดแวร์เนี้ยมันก็ค่อนข้างมันเปิดไม่ง่ายอะทุลักทุเลระดับหนึ่งก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียแต่ว่าจริงๆก็ถือว่าถ้าคล่องเราก็เปิดง่ายกว่า Kelly Wallet นะครับก็คือแค่แกะตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ใส่ของแน่นอนความจุก็เยอะมากกว่าKelly Wallet อีกแล้วก็ลืมแจ้งไปนิดนึงว่าด้านหน้านะครับนอกจากในตัวช่องกระเป๋าแล้วเนี่ยเขาจะมีอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับช่องนี้ก็สามารถใส่ของได้คือต้องเรียกได้ว่า Constant Wallet เนี่ยจุของได้พอสมควรเลยนะครับผมแต่ขนาดก็พอๆกันแต่แม้ว่าจะชื่อว่า Constant Wallet นะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถใส่เข้าไปในกระเป๋า Constant ได้นะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคือถามว่ามันยัดเข้าไปกระเป๋าเนี้ยไซส์24นะครับกับตัวกระเป๋าสะพายเนี่ยไซส์24เมื่อเรายัดกระเป๋า Constant Wallet เข้าไปยัดให้ดูนะครับคือมันเหมือนจะยัดได้นะแล้วก็สามารถปิดได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือด้านข้างเห็นไหมครับมันจะปูดออกมาเลยทั้ง2ฝั่งเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยเสียทรงเพราะว่ามันปูดออกมาคือด้วยความที่จริงๆเขาใหญ่เกินไปไม่สามารถใส่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น Kelly Wallet เองใส่ก็ปูดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใส่ BN Wallet เนี่ยใส่ได้สบายเลยแล้วก็ทรงด้านข้างก็ไม่ปูดด้วยเนี่ยก็คือใส่ได้ทรงก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของกระเป๋า BN Wallet ที่แจ้งไว้แล้วว่าเราชอบในขนาดที่ในความที่เขามีขนาดที่เหมาะสมใส่ได้พอสมควรแล้วก็สามารถใส่ในกระเป๋าหลายๆแบบได้นะครับในขณะที่2ใบนี้แน่นอนว่าเขาใส่ได้เยอะกว่าแต่เขาก็จะมีข้อจำกัดในการใช้เพราะว่าขนาดเขาค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าเขาก็สามารถใช้เป็นคลาสได้เหมือนกันครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกระเป๋าทั้ง3แบบ3ใบของ Hermes นะครับในวันนี้ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ทั้ง3แบบนี้นะครับก็คือ Bian Constant Wallet แล้วก็ Kelly Wallet ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็มาแชร์ความคิดเห็นกันเนอะว่าเพื่อนๆชอบกระเป๋ารุ่นไหนหรือว่าหลังจากใช้งานแล้วชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรก็มาแชร์กันนะครับผมก็ขอจบ EP นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ EP หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของอะไรก็ฝากติดตาม Channel Black Boy นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็สามารถกด subscribe ให้กับ Channel Black Boy แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง notification เพื่อเตือนคลิปต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ